รักหมอเถื่อนตอนที่5วิกเตอร์เมียในจินตนาการด้านแพรไหมงั้นก็พิสูจน์สิแต่จะให้ฉันพิสูจน์อะไรฉันกลัวจะแย่อยู่แล้วนี่มันโลกที่8หรือไงทำไมซื้อขายมนุษย์กันเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติเหรอฉันตะกายเกาะร่างของคนเป็นเจ้านายเอาไว้แน่นเพราะคนที่ชื่อวิกเตอร์อะไรนั่นพยายามจะดึงฉันออกเฮ้ยมือเหนียวอย่างกับตุ๊กแกเลยฉันจะยอมไปสมัครเรียนให้เธอพรุ่งนี้เลยถ้าเธอยอมไปกับไอ้วิกเตอร์ค่าใช้จ่ายในการเรียนวิกเตอร์มันจะจ่ายให้ทุกบาททุกสตางค์ตัดสินใจเองนะเสียงที่พูดอยู่ข้างๆหูของฉันมันทำให้ฉันต้องเงยหน้ามองคนเป็นเจ้านายข้อเสนอที่แสนจะหอมหวานแล้วก็ยากที่จะปฏิเสธฉันคลายอ้อมกอดจากคนเป็นเจ้านายฉันไม่เข้าใจว่าคนรวยชอบเล่นอะไรกันแบบนี้เหรอชีวิตของลูกหนี้อย่างฉันไม่มีค่างั้นเหรอหรือเป็นแค่สิ่งของที่ให้พวกคุณได้เชยชมแบบนี้ฉันจะเหลือค่าความเป็นคนได้ยังไงส่งเรียนงั้นเหรอเดี๋ยวนี้มีวิธีหลอกเด็กแบบนี้ด้วยเหรอคุณหมอเสียงของคนที่ชื่อวิกเตอร์ทำให้ฉันต้องมองคนเป็นเจ้านายอย่างคาดหวังคำตอบหลอกงั้นเหรอตอบมาสิว่าไม่จริงทำไมไม่ตอบล่ะปฏิเสธก็ได้นี่ว่ามันไม่จริงที่เงียบไม่ตอบแบบนี้แสดงว่าหลอกฉันจริงๆใช่ไหมฉันเชื่อคนง่ายจังเลยดันไปเชื่อได้ยังไงว่าเขาจะส่งเรียนฉันเป็นแค่ลูกหนี้นะเขาจะทำเพื่อฉันทำไมฉันนี่เหมือนโง่จริงๆถ้าหลอกกันก็คงไม่ต้องทำตัวดีๆแล้วสินะจะหลอกฟันฉันก็มีว่าแต่จะมาโยนฉันให้คนอื่นแบบนี้มันต้องโดนฉันชกเข้าเบ้าตาของคนเป็นเจ้านายเต็มแรงสร้างความตกใจให้คนทั้งห้องเป็นอย่างมากเธอคิดว่าตัวเองเป็นใครมือใหญ่บีบเข้าที่แก้มของฉันแววตาที่โกรธเกลี้ยวมันทำเอาฉันต้องจ้องมองดวงตาคู่นั้นเป็นลูกนี่ไงถามแปลกๆคนอะไรวะจะเอาก็พูดดีที่แบบนี้ไม่โยนเราให้คนอื่นแค่ฉันไปเอากับไอ้เฮียหน้าหล่อแค่นี้ก็พอใช่ไหมได้แล้วอย่าคาดหวังเลยว่าชาตินี้จะได้แตะต้องตัวฉันอีกไอ้เตี้ยเอ้ยฉันปัดมือของคนเป็นเจ้านายออกจากหน้าแล้วลุกขึ้นจากตักของเขาแม่งเอ้ยเจ้านี่เห็งสวยจะเอายังไงดีคุณหมอเด็กยอมแล้วจะทำอะไรก็ทำเพียงแค่สิ้นคำตอบร่างของฉันก็ถูกยกลอยขึ้นมาจากพื้นแล้วตรงไปที่ห้องด้านในของห้องทำงานเมื่อเปิดประตูเข้ามาเตียงขนาดใหญ่ก็เหมือนสนามศึกของเราฉันถูกปล่อยลงเฮ้ยฉันไม่ได้อยากทำจริงๆฉันแค่ประชดฉันคุกเข่าขอร้องอ้อนวอนคนตรงหน้าทันทีฉันก็แค่ปากดีไปแบบนั้นฉันไม่ได้อยากจะยอมจริงๆสักหน่อยอย่าไปขัดใจเขาสิไปต่อยตาเขาแบบนั้นคงเจ็บแย่เลยผู้ชายที่ชื่อวิกเตอร์พูดขึ้นพร้อมกับเดินมานั่งข้างฉันที่บนเตียงฉันเริ่มมองไปรอบๆห้องเพื่อหาอาวุธเพื่อป้องกันตัวแม้ปากจะยังอ้อนวอนให้เขาไม่ทำเรื่องอย่างว่ากับฉันก็เถอะนะขอโทษนะคะฉันไม่ทำหรอกแม้ผมจะให้สิ่งที่คุณต้องการได้งั้นเหรอคนที่ชื่อวิกเตอร์นั่งไขว่ห้างแล้วมองมาที่ฉันก็ฉันไม่ได้ขายตัวฉันแค่โดนขายมาฉันพยายามจะอธิบายแม้มันจะไม่ต่างกันแต่เจตนามันไม่เหมือนกันนะชอบไอ้คุณหมอนั่นแล้วเหรอแววตาเธอมันฟ้องว่าเธอผิดหวังไม่ได้ชอบค่ะเขาแค่บอกว่าจะส่งฉันเรียนหมอแล้ววันนี้มาโกหกมันได้เหรอคะอ๋อแบบนั้นเองถ้าไอ้คุณหมอหื่นมารับปากแล้วเขาไม่เคยผิดคำพูดหรอกนะเห็นแบบนั้นเขาเป็นหมอที่เก่งที่สุดในเกาะนี้เลยเมื่อก่อนนิสัยดีกว่านี้มากตั้งแต่ของเล่นชิ้นโปรดตายจากไปก็เป็นแบบนี้เธอเป็นคนแรกที่กล้าต่อต้านกลับไปคงโดนหนักแน่ๆโชคดีที่ผมเป็นคนไม่ชอบฝืนใจใครถ้าไม่จำเป็นคุณช่างต่างจากที่ฉันได้ยินมาจากคนอื่นจริงๆฉันฟังมาจากพี่มิล่านึกว่าคุณวิกเตอร์จะหื่นแบบอิตาลุงนั่นซะอีก แบบนั้นเหรอโลกสวยจังเลยนะในโลกของผมคนแบบเธอคือไม่รอดอย่าคิดว่าคนอื่นจะใจดีเพราะเป็นคนดีที่ผมไม่ทำเพราะเธอเป็นของเล่นของเพื่อนแต่ยกเธอเข้ามาเพื่อไม่ให้มีการตายเกิดขึ้นในที่ของผมเท่านั้นผู้ชายที่เธอเพิ่งจะชกเบ้าตาเข้าไปเป็นมาเฟียเลยนะแถมอารมณ์เหมือนคนเป็นไบโพล่าคุณวิกเตอร์เข้ามาค่อมร่างของฉันเอาไว้ทำให้ฉันต้องป้องกันตัวด้วยการใช้เท้าดันเขาออกไปฮะอย่าคิดทำอะไรบ้าๆนะ
ฉันยังคงใช้เท้าดันเขาเอาไว้แต่เขากลับหัวเราะออกมาเหมือนกับสิ่งที่ฉันทำมันตลกมากเขาใช้มือกดขาเล็กๆของฉันเอาไว้แล้วส่งยิ้มมาอย่างอารมณ์ดีผมให้เธอได้มากกว่าบ้านรถหรือจะแค่ส่งเรียนผมก็ทำได้ไม่ฉันแค่ประชดพอใจไหมคะฉันแค่ประชดเจ้านายฉันไม่ได้อยากมีอะไรกับคุณไม่อยากได้อะไรจากคุณด้วยคุณเก็บเงินของคุณให้คนอื่นเถอะฉันขอร้องไม่เอาในชีวิตฉันมีอีตาลุงหื่นแค่คนเดียวก็พอแล้ว สรุปแล้วคือให้เจ้านายเธอแตะต้องได้แค่คนเดียวงั้นเหรอใช่ อะใครได้ยินแล้วใช่ไหมเฮ้ยเกมนี้ปกติผมชนะตลอดวันนี้แพ้เป็นครั้งแรกเลยก็คงประมาณนี้แหละนะตอนนี้เจ้านายของเธอคงยิ้มแก้มปริไปแล้วไม่ใช่เพราะเขาชนะแต่เพราะว่า ช่างเธอสักวันเธอจะรู้เองขอให้มีความสุขกับเกมลงโทษนะอะไรตามไม่ทันไม่เข้าใจเฮ้ยแล้วไม่นานคนเป็นเจ้านายของฉันก็เปิดประตูเข้ามาแววตาดุๆที่มองมาเหมือนกับฉันทำอะไรผิดไม่เห็นเข้าใจเลยใครก็ได้อธิบายทีด้านใคร เด็กน้อยมีอาการงอนอย่างเห็นได้ชัดตั้งแต่รู้ว่าผมแค่แกล้งเธอเท่านั้นตอนนี้เธอสะบัดหน้าใส่ผมจนคอแทบจะหลุดอยู่แล้วชิฉันไม่ง้อหรอกนะผมกระดกแก้วเหล้าในมือพร้อมกับคลอเคลียสาวๆในอ้อมกอดไม่รู้ผมจะมีเธอทำไมแต่ต้องก็ไม่ได้นี่ยังไม่ได้ชำระแค้นที่เธอต่อยเบ้าตาผมเลยยายนี่มันเลี้ยงไม่เชื่องจะเป็นบ้าก็นั่งคนเดียวไปที่มุมห้องนั่นแหละนั่งคุยกับกำแพงไปแบบนั้นผมละสายตาจากคนที่สั่งให้ไปนั่งคุกเข่าอยู่คนเดียวที่มุมของห้อง สะบัดจนคอจะหลุดแล้วหมอวิกเตอร์มองไปที่เด็กน้อยที่ยังนั่งคุกเข่าเพราะผมสั่งช่างเธอกล้ามาต่อยเบ้าตาผมได้ยังไงเย็นชาจังเลยมากินเหล้าที่นี่ทุกวันสงสารอาสาที่ต้องตามดูแลคุณอย่างหมอถ้าอยากจะกินเหล้าที่ไหนก็ได้ทำไมต้องที่นี่หมอกำลังคิดอะไรอยู่บอกผมหน่อยได้ไหมวิกเตอร์กำลังถามถึงความคิดของผมงั้นเหรอแค่อยากจะอวดของเล่นละมั้งเพราะรู้ว่าแกอิจฉาฉันไงโกหกสินะหมอเนี่ยโกหกไม่เก่งเลยไม่เมาให้หลับก็ต้องเอาให้หลับเป็นวิธีที่ไม่สมเป็นหมอเลยนะหมอเองก็ไม่ได้รักอะไรจีจี้มากมายทำไมถึงฝังใจขนาดนี้เพราะฉันเป็นคนทำให้เธอตายไงเธอตายในมือของฉันโทษเธอตายตั้งแต่กระโดดลงมาแล้วหมอนั่นแหละเก็บมารู้สึกเองจะโทษตัวเองให้มันได้อะไรขึ้นมาเรื่องผ่านมาเป็นปีแล้วหมอฆ่าคนมาตั้งเท่าไหร่ทำไมแค่นี้ถึงเอามาฝังใจได้ข่าวว่าช่วงนี้พื้นที่ดูแลของหมอเละเทะแบบนี้จะดีเหรอมีเหตุเกิดขึ้นได้ทุกวันวิกเตอร์ย้อนถามถึงงานที่ผมควรจะทำเฮ้ยพวกไก่กาปลากระป๋องน่าเบื่อจะตายแบบนี้ก็แย่นะเพราะที่นี่ก็อยู่ในพื้นที่ดูแลของหมอผมจ่ายค่าดูแลนะครับถ้าผมต้องจ่ายค่าดูแลแล้วต้องดูแลตัวเองหมอจะไม่ได้กินเงินของผมสักบาทเหล้าถูกเทใส่แก้วของผมทำให้ผมต้องหันไปมองหน้าเด็กน้อยที่ฟังเรื่องของผมอย่างตั้งใจวิกเตอร์นี่แกกล้าขู่ฉันแล้วงั้นเหรอใครจะไปกล้าล่ะครับท่านใครผมแค่จะบอกว่าช่วงนี้มีข่าวแปลกๆเกี่ยวกับภัตตาคารอู่หลงว่าคนที่ไปกินอาหารที่นั่นเกิดตายปริศนา2 ศพแล้วไม่ได้ใส่ไฟคู่แข่งทางการค้าที่ผมกลัวคือพวกรับจ้างวางยาพิษมากกว่าหมอก็รู้ว่าถ้ามีคนตายเพราะมาเที่ยวที่นี่มันคงจะไม่ดีนักตายยังไงผมถามวิกเตอร์ด้วยความสงสัยไม่รู้สินะเพราะคนที่ตายไม่ได้ตายทันทีแต่หลังจากการกินอาหารที่นั่นประมาณ10 วันเฮ้ยได้โปรดกรุณาทำงานด้วยถ้ายังเห็นแก่การเป็นเพื่อน10 ปีของเราวิกเตอร์ส่งยิ้มให้ผมแต่รอยยิ้มของมันน่าสยองจริงๆเอาไว้ให้อาสาสืบเรื่องนี้แกน่ะเป็นใครมาสั่งให้ฉันทำงานผมกระดกแก้วเหล้าให้แอลกอฮอล์มาทำให้หัวของผมโล่งบ้างเป็นเพื่อนเป็นคนที่หาหญิงให้หมอเป็นทุกอย่างให้หมอแล้วลองเป็นเมียฉันมิล่ะจะได้สั่งฉันทำอะไรก็ได้บ่นมากน่ารำคาญจริงช่วยนั่งเป็นเพื่อนกินเหล้าเงียบๆแบบที่เคยเป็นได้ไหมผมตวาดใส่วิกเตอร์เสียงดังจะสั่งให้ไปทำอะไรนักหนาคนตายก็ไปบอกโปลิสสิมาบอกผมทำไมผมกระดกแก้วเหล้าที่สาวๆเทให้ไม่ขาดไม่กินก็เสียน้ำใจแย่แต่จะว่าไปก็รู้สึกว่าตัวเองเมาแล้วเหมือนกันแฮะไม่น่ารักเลยนะครับเมาแล้วกวนตีนนะผมกำลังจะกระดกแก้วเหล้าเข้าปากด้วยความหงุดหงิด
แต่กลับโดนมือเล็กๆมาดึงแก้วเหล้าจากมือของผมทำให้ผมต้องหันไปมองการกระทำที่อุกอาจไม่มีใครกล้าทำกับผมแบบนี้กำลังทำอะไรลุงกินเยอะไปแล้วลุงต้องขับรถกลับบ้านนะผมไม่รอให้ยายเด็กแคะนี่บ่นผมอีกคนนึงหรอกผมกระชากร่างเล็กๆทะลาผ่านผู้หญิงมากมายเข้ามาถึงตัวผมก่อนจะประกบปากจูบแม่งซะเลยพูดมากนักบ่นเป็นแม่เลยคำก็ลุง2 คำก็ลุงฉันไปเป็นพี่พ่อเธอตั้งแต่เมื่อไหร่ถ้าคืนนี้ให้เอาจะหยุดกินก็ได้ผมมองตาใสๆที่กำลังหลีมองผมอย่างไม่พอใจหัดอายเขาบ้างฉันเริ่มสงสัยแล้วว่าคุณลุงเป็นหมอจริงๆไหมโคตรกระขระเลยกลับบ้านก่อนเรื่องนี้ค่อยว่ากันนะคะเอาโทรศัพท์มาฉันจะโทรเรียกคุณอาซามารับเมาแบบนี้จะขับรถกลับยังไงมือเล็กๆแบมือขอโทรศัพท์จากผมเธอคิดว่าเธอเป็นใครเป็นลุงนี่ค่ะพอใจนะคะฉันเป็นคนในดูแลของท่านใครก็จริงแต่ถ้าตามใจทุกอย่างจนมองไม่เห็นสิ่งที่ควรแบบนี้จะเรียกว่าดูแลเจ้านายได้ยังไงคนตัวเล็กที่อยู่บนตักพยายามจะพูดเบาๆเบาพอที่เราจะได้ยินกันแค่2 คนตัวกระเปียกแบบนี้จะมาดูแลผมงั้นเหรอผมไม่เมาขนาดไม่รู้เรื่องสักหน่อยไอ้ซามันสั่งเธอมาว่ายังไงอย่าให้คุณลุงดื่มเหล้ามากเพราะกลัวลุงจะไปอาละวาดบอกว่ายังไงวันนี้ลุงก็ต้องดื่มเห็นว่าลุงเริ่มฉุนเฉียวให้เอาตัวลุงกลับบ้านหรือโทรบอกคุณอาซาทันทีเธอยังคงพูดเสียงเบาๆอาจจะเพราะว่าไม่อยากฉีกหน้าผมต่อหน้าแขกสาวๆที่อยู่รอบตัวเราถูกไอวิกเตอร์เรียกให้ออกไปเพื่อไม่อยากให้ฟังเรา2 คนคุยกันท่านใครผมเน้นเสียงเพื่อบอกให้เธอรู้ว่าเธอควรจะเรียกผมว่าอะไรจะเรียกผมว่าลุงอีกนานไหมไม่ได้แก่ขนาดนั้นสักหน่อยค่ะท่านใครฉันไม่ได้เมาขนาดนั้นแต่ท่านใครชวนผู้ชายเป็นเมียแล้วดูเหมือนจะมีอารมณ์โกรธที่เขาไม่ยอมทำตามด้วยแบบนี้ไม่เมาจนเสียสติแล้วหรอคะประโยคที่ทำเอาผมต้องหันไปมองหน้าไอ้วิกเตอร์พูดอะไรหน้าขนลุกจังเลยกระผมไม่ชอบนมแบนๆนะครับหน้าอกตุ้มๆย่อมดีกว่าอยู่แล้ววิกเตอร์ที่ได้ยินบทสนทนาของเราก็เริ่มแก้ตัวขึ้นมาทันทีก่อนที่มันจะหัวเราะออกมาในความซื่อบื้อของเธอเฮ้ยเธอนี่มันไม่ไหวเลยกลับบ้านไปเอากันดีกว่าผมอุ้มลูกกระต่ายขึ้นมาพาดบ่าแล้วหันไปบอกลาเมียในจินตนาการของผมคิดได้ไงว่าผมจะเอาไอ้วิกเตอร์เฮ้ยถ้าเอาเธออันเนี้ยไม่แน่ผมพาเธอขึ้นมอเตอร์ไซค์กลับแม้เธอจะบอกให้ผมโทรให้อาซามารับก็ตามกลัวอะไรขนาดนั้นผมไม่ได้เมาอะไรมากมายซะหน่อยปกติผมคงจะบิดเป็นร้อยเพื่อกลับบ้านแต่วันนี้ขับช้าหน่อยก็แล้วกันหนวกหูคนที่อยู่ในอ้อมกอดที่กรีดร้องด้วยความกลัวอยู่ตลอดเวลาทำไมเธอไม่นอนกับไอ้วิกมันจ่ายเป็นแสนเธอลดหนี้ได้เป็นปีเลยนะฉันโดนขายนี่คะไม่ได้ขายตัวแค่กับท่านใครคนเดียวก็เกินพอแล้วแค่นี้ก็ทุกข์จะตายแล้วอีกอย่างฉันเป็นคนของท่านใครถ้าฉันจะไปนอนกับคนอื่นท่านใครจะรู้สึกยังไงประโยคของเธอทำเอาผมอึ้งไม่น้อยห่วงว่าผมจะรู้สึกยังไงงั้นเหรอผมหอมเบาๆที่หัวของเธอสระผมมาด้วยฮะนั่งดีๆหน่อยจะขับเร็วๆแล้วนะผมแกล้งคนที่นั่งอยู่ข้างหน้าด้วยการขับสายไปสายมาบนถนนในเวลาตี 2ที่ตอนนี้ว่างเปล่าไม่มีรถเฮ้ยท่านใครหนูกลัวตกเรื่องของเธอท่านใครไม่เอาเอ้ยหัวใจจะวายหนูจะร้องไห้แล้วนะมันก็เรื่องของเธอกลับไปเตรียมตัวโดนลงโทษที่กล้าต่อยเบ้าตาฉันได้เลยเฮ้อลงโทษของฉันมันหนักมากเลยนะจะบอกให้เด็กน้อยไม่เอาอีกด้านพลอยแกไปหาเงินมาหน่อยสิวะเสียงของคนเป็นแม่ที่ทักทายทันทีที่ลูกสาวกลับถึงบ้านพ่อกับแม่เข้าบ่อนมาอีกแล้วใช่ไหมฉันไม่มีเงินให้แม่หรอกนะทุกวันนี้ไอ้แก่มันยังไม่โอนเงินให้ฉันเลยรอบนี้แม่เสียไปเท่าไหร่หญิงสาวสวยถามคนเป็นแม่ที่นั่งชันขากุมขมับไม่เยอะก็แค่ 20,000 ครั้งหน้าสัญญาว่าจะไปเอาทุนคืนให้ได้เลยเฮ้ยทำไมแม่ถึงคิดแบบนี้นะแม่ก็รู้ว่าบ่อนมันโกงแม่ก็เปลี่ยนบ่อนสิข้ามไปเล่นที่เดอะเฮฟเว่นก็ดีนะเงินดีไม่ใช่หรอฉันก็คิดว่าจะไปทำงานที่นั่นเรียนแบบนี้อีกกี่สิบชาติจะจบก็ไม่รู้ทุกวันนี้ใส่ชุดนักศึกษาอัพค่าตัวไปอย่างนั้นแหละไปหาจับเสียรวยๆที่นั่นสบายไปทั้งชาติไม่ต้องเรียนจบ
ก็หาได้ผัวรวยๆอ่ะเสียแก่ๆที่นี่ไม่ต้องไปเอามันหรอกขี้เหนียวจะตายเฮ้ยอย่างนั้นเหรอคะนั่นสินะแม่หาทางติดต่อนางแพรมันให้หน่อยสิฉันจะลองหาทางดู2 คนจะได้ช่วยกันทำงานส่งเงินมาที่บ้านฉันรวยเมื่อไหร่จะใส่ทองอวดมันทั้งซอยเฮ้ยเพ้อไปใหญ่แล้วแม่เอาให้มันไปได้ก่อนเถอะโปรดติดตามตอนต่อไปดูเหมือนต่อไปความวุ่นวายจะมาถึงแพรไหมแล้วสิคะแล้วแบบนี้ตาลุงของเราจะส่งแพรไหมเรียนไหมหรือจะแกล้งแพรไหมอะไรอีกหรือเปล่าคุณผู้ฟังคิดว่ายังไงคะเมนบอกแอดหน่อยนะสุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ